วัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องสิทุกคุณครับคลิปนี้พี่กิตก็รวมเอารถเหล็กมาเด็ด Nissan GT-R Nismo GT3 ที่พี่กิตเก็บไว้มาให้ชมกันซึ่งพี่กิตก็เก็บมาได้6แบบแล้วก็ทุกคนมาดูมีแบบไหนบ้างอ่ะมาดูแบบแรกคันนี้ครับโอ้นี่นะนี่ใต้ท้องรถมีรายละเอียดบอก Nissan GT-R Nismo GT3 แม่นะนี่อัตราส่วน1:64นี่ครับแบบแรกเป็นรถคันสีขาวนะนี่ครับฝากระโปรงเนี่ยโอ้โหมีลายคราสสีแดงนี่เห็นไหมครับทุกคนมีคำว่า Nismo โอ้โหกระจังหน้าแจ่มนะนี่ครับโลโก้ GT-R Nismo ไฟหน้าแบบพลาสติกนะนี่บนกระจกหน้ามีคำว่า Nissan Nismo นะตรงนี้ไม่ใช่รอยแตกนะตรงนี้นะเป็นปัดน้ำฝนนะครับทุกคนนะมาดูด้านข้างดูเขาแต่งลิ้นหน้าเกิดข้างเนี่ยแจ่มเลยนะนี่ล้อโอ้โหมีคำว่ามาเจอร์เรตอยู่บนล้อด้วยด้านข้างเนี่ยนะไฟไม่ใช่กระจกมองข้างคำว่า GT3 Nismo นะนี่ครับรายละเอียดสปอนเซอร์โคตรแยมทุกคนเปิดประตูได้นะนี่นะนี่เปิดประตูได้2ด้านเลยนะเห็นโลบาร์ไหมนะมีโลบาร์ด้วยโอ้โหนะเนี่ยแยมไหมล่ะนี่ด้านท้ายนี่มีสปอยเลอร์นะนี่นะมีรายละเอียดตรงสีด้วยนะ Nismo นี่นะตรงนี้ก็มี Nismo GT3 ไปท้ายโดนัทโคตรแจ่มเลยนะนี่รายละเอียดไถได้นะครับทุกคนนะนี่พี่กิตไปจัดมาจากเซเว่นนะครับนะเคยลงขายเซเว่นเป็นแพ็คนะครับนะตอนนั้นซื้อ159บาทนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคันนี้ลงมาคันแรกเลยโคตรแจ่มเลยนะหลังจากนั้นก็มีตามมานะทุกคนนะรายที่2ตรงนี้รายจะเยอะขึ้นละนะครับทุกคนเหมือนเดิมนะจะเป็นลายแซมเห็นมั้ยเขียวมากลายสีดำนะนี่ครับฝากระโปรงโอ้โหนี่ลายโคตรเฉียวเลยนี่โอ้โหยังสวยรุ่นนี้มันสวยอยู่แล้วน่าเก็บเนาะ Nissan GT-R Nismo GT3 นี่สปอยเลอร์หลังไฟท้ายเอาโหมีคำว่า Nissan เพิ่มมานะโอ้นะรุ่นนี้มีไหมอ่ะรุ่นนี้เอาโฟกัสเห็นไหมนี่รุ่นนี้มีคำว่า Nissan เพิ่มมานะตรงด้านหลังเห็นไหมครับแต่ละรุ่นก็มีเอกลักษณ์นะครับนะที่จัดมาอีกคันหนึ่งตรงนี้จะเป็นขาวล้วนทุกคนนะครับนี่เหมือนเดิมนะตรงล้อนี่ล้อขอบสีเงินเนี่ยจะไม่มีคำว่ามาเจเลตนะสองคันนี้มีคำว่ามาเจเลตนะนี่ครับมีคำว่านิสโมตรงกระจังหน้าฝากระโปรงหน้านะจะเป็นตัวขาวล้วนนะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่โคตรสวยรุ่นนี้มันโคตรสวยจริงๆทุกคนมีคำว่านismo GT3 ไม่มีคำว่านิสสันนะคำว่านิสสันจะมีอยู่ในรุ่นนี้นี่นะสีขาวนี่ก็แจ่มใช่ไหมทุกคนจะมีสีขาวแล้วก็มีลายมอเตอร์โชว์อีกคันหนึ่งอันนั้นพี่กิตยังไม่ได้มานะครับทุกคนมาดูคันสีดำโอ้โหอันนี้ก็สวยนะตัวนี้เป็นดำด้านนะทุกคนนี่นะดูดิโอ้ดำด้านสวยไหมล่ะคิดว่าสวยนะดูทุกคนนะเห็นไหมนิสสันโลโก้นิสโมโอ้โหสีดำด้านนี่โคตรสวยนะใช่ไหมไฟหน้าโอ้นะดูล้อทุกคนดูล้อซะก่อนแม่มีตัดขอบแดงลิ้นหน้าด้วยโอ้โหโคตรเท่เปิดประตูดูหน่อยนี่แม่โคตรเท่นะมีโลบาร์นี่ปึ๊บโอ้โหอย่างแจ่มอยู่ไฟท้ายนะนี่โลโก้นิสสันคำว่านิสโมนะโลโก้ GT-R แล้วก็ GT3 ตรงนี้แม่โคตรแจ่มเลยเนี่ยโอ้โหเหมือนเปิดไฟท้ายเลยเห็นไหมรถสีดำดำด้านโคตรแจ่มทุกคนนะอีกคันที่5นะที่จัดมานี่โอ้โหอยู่ในเซตเมทัลลิกโคตรสวยเหมือนกับคันสีขาวคันนี้ลายเดียวกันเลยแต่เป็นสีแดงนะโอ้สีแดงก็สวยใช่ไหมทุกคนดูสิครับนะสีแดงเมทัลลิกนะเมทมิสเตอริกนี่ก็ใช้ได้โคตรเท่ดูสิครับนะโอ้โหดูล้อด้วยนะเป็นล้อ6ก้านสีดำด้วยนะนี่ครับแม่โคตรเท่ดูแล้วโคตรเท่ Nissan GT-R Nismo GT3 นะใครจะมาถามพี่กิตเอาตอนนี้ไปซื้อจากไหนผมต้องไปตามเองนะครับทุกคนนะจะเหลืออยู่ตามห้างมีรู้จะมีไหมนะนะครับ GT-R นะนี่โคตรสวยนะโอ้คันสุดท้ายที่เพิ่งออกอยู่ในเซตของลายพางนะครับนี่นะค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะเป็นลายพางเป็นคันสีดำลายพางแล้วก็มีลายสีน้ำเงินสีฟ้าแซมนะครับนี่ไฟหน้าโอ้โหนะ
ด้านข้างดูด้านข้างเนี่ยเป็นล้อ6ก้านกรอบสีทองโคตรเท่โอ้นะนี่นะเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บเพราะว่านิสสัน GT-R Nismo G23 งานมาเจเลตเพิ่งจะมีออกมาได้ไม่นานครับถือว่าเป็นโมเดลใหม่นะครับก็จะมีแบบยังไม่เยอะใครชอบนิสสัน GT-R Nismo อยู่แล้วก็ไปหาเก็บกันได้ครับรุ่นนี้มันแจ่มจริงๆครับทุกคนครับชอบรุ่นนี้ก็ไปตามเก็บกันดูยังมีรุ่นย่อยหนวดดำหนวดขาวอีกทุกคนอย่างเยอะแต่หลักๆก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่กิจและช่องสีทุกคุณด้วยนะครับคลิปนี้พี่กิจลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ